สาธารณรัฐนามิเบียเป็นประเทศที่อยู่ในทวีปแอฟริกาใต้มีเมืองวินฮุกเป็นเมืองหลวงสภาพภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นทะเลทรายหนึ่งในนั้นคือทะเลทรายนามิบทะเลทรายที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอายุราว55ล้านปียิ่งทำให้นามิเบียเป็นดินแดนแห่งความลึกลับและน่าค้นหาในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปพบกับ6ความลับของดินแดนแห่งทะเลทรายนามิเบียกันครับ1. ชนเผ่าฮิมบาชนเผ่าพเนจรแห่งทะเลทรายชนเผ่าฮิมบาเป็นกลุ่มชนเผ่าร่อนเร่กลุ่มสุดท้ายของนามิเบียอาศัยอยู่ริมแม่น้ำคูเนเน่ซึ่งเป็นพรมแดนธรรมชาติทางตอนเหนือของประเทศนามิเบียกับแองโกลาเผ่าฮิมบามีประชากรประมาณ 30,000 ถึง 50,000 คนเป็นชนเผ่าพื้นเมืองดั้งเดิมที่ยังใช้ชีวิตผูกติดกับธรรมชาติแม้ว่าปัจจุบันพื้นที่ของชนเผ่าฮิมบาจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เปิดรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกแต่คนในชนเผ่านี้ส่วนใหญ่ก็ยังคงใช้ชีวิตในโลกใบเดิมไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีเทคโนโลยีใดๆทำอาชีพเลี้ยงสัตว์และเร่ร่อนพเนจรไปตามฤดูกาลที่เปลี่ยนไปชาวฮิมบาจะมีผู้นำเป็นหมอผีทำหน้าที่รักษาคนที่เจ็บป่วยผู้ชายจะเป็นนักรบดูแลฝูงปศุสัตว์ส่วนผู้หญิงจะดูแลบ้านเรือนทำงานบ้านเลี้ยงสัตว์เลี้ยงลูกอาศัยอยู่ในบ้านที่ทำจากโคลนผสมมูลสัตว์ปูพื้นด้วยหนังวัวชาวฮิมบาทั้งหญิงและชายจะเปลือยท่อนบนส่วนท่อนล่างสวมหนังสัตว์ที่ขัดฟอกเองนิยมไว้ผมเปียและทรงเดดร็อกสตรีชาวฮิมบาจะใช้ดินแดงที่มีสนิมเหล็กผสมกับไขมันมาพอกตามตัวและเส้นผมเพื่อรักษาความชุ่มชื้นของร่างกายและผิวหนังรวมทั้งจะไม่อาบน้ำสระผมเลยตั้งแต่เกิดจนชั่วชีวิตแต่จะอบตัวด้วยกำยานกลิ่นหอมเนื่องจากอาศัยอยู่ในทะเลทรายที่ทรัพยากรน้ำมีจำกัดและผู้ชายจะมีสิทธิได้อาบน้ำก่อนแม้ว่าชนเผ่าฮิมบาจะดำรงชีวิตในวิถีดั้งเดิมแต่ก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับโลกปัจจุบันทำให้มีชาวฮิมบาหันมาทำการค้าขายและทำงานในเมืองมากขึ้นอีกทั้งสภาพภัยแล้งที่หนักหน่วงกว่าในอดีตทำให้ชาวฮิมบารุ่นใหม่อพยพเข้ามาตั้งรกรากในเมืองใหญ่มากขึ้นจนรัฐบาลนามิเบียต้องออกกฎหมายคุ้มครองชนกลุ่มน้อยในประเทศและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อให้ชนเผ่าฮิมบามีรายได้ที่มั่นคงนอกเหนือไปจากการทำการเกษตรและเลี้ยงสัตว์ที่ขึ้นอยู่กับปริมาณฝนในแต่ละปี 2. เนินทรายสีแดงซอสซุดเฟอุทยานแห่งชาตินามิบน็อกลัฟคือพื้นที่อนุรักษ์ที่เป็นส่วนหนึ่งของทะเลทรายนามิบทะเลทรายที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอายุกว่า55ล้านปีครอบคลุมพื้นที่กว่า 50,000 ตารางกิโลเมตรและเป็นพื้นที่คุ้มครองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนามิเบียความโดดเด่นของทะเลทรายนามิบคือมีสีแดงจากธาตุเหล็กที่อยู่ในทรายทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศยิ่งสีแดงเข้มเท่าไหร่ก็แสดงว่าทะเลทรายมีอายุมากภายในเขตอุทยานแห่งชาตินามิบน็อกลัฟมีเนินทรายสีแดงที่เรียกว่าซอสซุดเฟทอดตัวเป็นแนวยาวสูงชันท้าทายแสงแดดอันเจิดจ้าทำให้เกิดแสงเงาสีสันที่ตัดกันอย่างสวยงามเนินทรายสีแดงแห่งนี้ถูกขนานนามว่าเป็นเนินทรายที่งดงามที่สุดและเก่าแก่ที่สุดในโลกเคยใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์และโฆษณามากมายโดยเฉพาะที่เนิน 45 ซึ่งตั้งอยู่ที่หลักกิโลเมตรที่ 45 นับจากประตูทางเข้าอุทยานเป็นเนินทรายขนาดใหญ่สูงกว่า 150 เมตรเป็นเนินทรายที่มีคนดันด้นเดินทางมาถ่ายภาพมากที่สุดในโลกเพราะรูปร่างที่สง่างามกว่าเนินทรายจุดอื่นๆนักท่องเที่ยวยังสามารถเดินขึ้นไปบนยอดเนินทรายเพื่อชมวิวจากทะเลทรายจากด้านบนแบบ 360 องศาโดยเฉพาะในยามเช้าที่แสงแดดส่องกระทบเม็ดทรายกลายเป็นสีทองระยิบระยับ 3. บึงแห่งความตายเดธวัลเลย์ใกล้กับซอสซุดเฟคือบึงแห่งความตายหรือเดธวัลเลย์ในอดีตพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นบึงที่เกิดน้ำท่วมขังเพราะน้ำในแม่น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมจนทำให้พืชพันธุ์หลายชนิดเติบโตแต่เมื่อเวลาผ่านไป200ปีสภาพภูมิอากาศก็เปลี่ยนไปแนวทะเลทรายเริ่มลุกล้ำจนปิดกั้นแม่น้ำสภาพอันแห้งแล้งทำให้น้ำในบึงระเหยออกไปเรื่อยๆจนกลายเป็นแอ่งโคลนแห้งสีขาวแตกระแหงต้นไม้เริ่มแห้งตายโดยที่ยังคงรูปร่างสมบูรณ์ราวกับมัมมี่ที่ล้อมรอบด้วยเนินทรายสีแดงและท้องฟ้าสีครามเกิดเป็นทัศนียภาพที่สวยงามแปลกตาราวกับภาพวาดทำให้บึงแห่งความตายนี้กลายเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวต้นไม้ภายในเดธวัลเลย์ยืนต้นตายมามากกว่า900ปีและยังเปราะบางแตกหักง่ายทางอุทยานจึงต้องมีป้ายเตือนนักท่องเที่ยว
ห้ามจับหรือพิงต้นไม้เพราะต้นไม้ที่มีอายุเกือบพันปีและเป็นสมบัติของชาติอาจพังคลืนลงมาได้ 4. หุบเขาพระจันทร์กับต้นปีศาจทะเลทรายที่ราบสูงเวลวิเซียหรือหุบเขาพระจันทร์เกิดจากกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาจากการกัดเซาะของลมทำให้ภูเขาหินแกรนิตในบริเวณนี้เปลี่ยนแปลงรูปร่างไปเป็นเนินเขาหน้าตาประหลาดท่ามกลางภูมิอากาศสุดแห้งแล้งราวกับหุบเขาบนดวงจันทร์แต่สภาพอากาศอันทารุณโหดร้ายแบบนี้ยังมีต้นไม้และสัตว์หลายชนิดที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เช่นต้นเวลวิเซียหรือต้นปีศาจทะเลทรายพืชโบราณที่สันนิษฐานว่าน่าจะมีอยู่มาตั้งแต่ยุคครีเทเชียสหรือเมื่อพันกว่าปีมาแล้วถือเป็นฟอสซิลที่มีชีวิตคือไม่มีการพัฒนารูปร่างใดๆมานานแล้วสามารถโตเต็มที่ได้ขนาดเท่ากับรถกระบะและตลอดชีวิตของมันจะมีใบงอกออกมาเพียง2ใบเท่านั้นใบมีความยาวได้ถึง4เมตรแม้จะถูกลมพัดจนใบขาดหลุดลุ่ยเป็นเส้นๆแต่ก็ยังสามารถจับน้ำค้างในตอนเช้าของทะเลทรายได้เป็นอย่างดีและมีรากที่ยาวมากสามารถชอนชัยลงไปในทะเลทรายได้ถึง30เมตรทำให้มันเข้าถึงแหล่งน้ำใต้ดินได้มันจึงสามารถมีชีวิตอยู่ในทะเลทรายที่แห้งแล้งได้ยาวนานถึง 1,500 ปีเลยทีเดียวส่วนสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่สามารถพบได้ที่หุบเขาพระจันทร์ก็อย่างเช่นตุ๊กแกแมงมุมแมงป่องงูกิ้งก่าและแมลงต่างๆ 5. ชายหาดกระดูกและอาณานิคมของแมวน้ำเคฟเฟอร์ซิลนามิเบียไม่ได้มีแค่ทะเลทรายแต่มีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกด้วยโดยบริเวณเลียบชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกมีชายหาดที่มีชื่อเสียงโด่งดังคือชายหาดกระดูกหรือสเกเลตันโคสต์ขั้นกลางระหว่างทะเลทรายนามิบกับมหาสมุทรแอตแลนติกสาเหตุที่เรียกชายหาดแห่งนี้ว่าชายหาดกระดูกเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่คลื่นซัดเข้าชายฝั่งแรงและคลื่นสูงทำให้เรือถูกคลื่นซัดเข้ามาเกยตื้นหาดแห่งนี้จนกลายเป็นสุสานของซากเรือจำนวนมากลูกเรือที่รอดชีวิตจากทะเลก็ต้องมาเจอสภาพความโหดร้ายของทะเลทรายนามิบนอกจากนี้อุตสาหกรรมการล่าวาฬและแมวน้ำในสมัยก่อนทำให้ซากกระดูกของวาฬและแมวน้ำที่ถูกฆ่าถูกคลื่นซัดมากองบนชายหาดจนขาวโพลนดูน่าสะพรึงกลัวจากสเกเลตันโคสต์ลงมาทางทิศใต้จะเป็นแหล่งหากินของฝูงแมวน้ำเคปเปอร์ซิลกว่า 100,000 ตัวที่มาชุมนุมรวมตัวกันตลอดแนวชายฝั่งทะเลเพื่อล่าเหยื่อหาอาหารบริเวณน้ำตื้นและผสมพันธุ์นับเป็นอาณานิคมแมวน้ำที่สำคัญมากแห่งหนึ่งในแอฟริกาตอนใต้ 6. อุทยานแห่งชาติอีโตชานามิเบียเป็นประเทศที่โดดเด่นในเรื่องของการดูแลสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์นอกจากการอนุรักษ์แล้วยังสามารถเพิ่มปริมาณจำนวนสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ได้ด้วยอุทยานแห่งชาติอีโตชาเป็นหนึ่งในพื้นที่อนุรักษ์สัตว์ป่าและเปิดเป็นซาฟารีให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปชมสัตว์ป่าโดยไม่เบียดเบียนหรือรบกวนสัตว์อุทยานแห่งชาติอีโตชามีพื้นที่ 20,000 กิโลเมตรนักท่องเที่ยวที่มาชมสัตว์ที่นี่มีไฮไลท์สำคัญคือการตามหาบิ๊กไฟว์หรือ5สัตว์เจ้าป่าคือสิงโตเสือดาวช้างป่าควายป่าและแรดซึ่งเป็นกลุ่มของสัตว์ป่าหายากและมีความสำคัญกับระบบนิเวศนักท่องเที่ยวจะนั่งรถเปิดประทุนใช้กล้องส่องทางไกลดูสัตว์และถ่ายรูปจากระยะไกลหากโชคดีก็จะได้พบกับบิ๊กไฟว์แต่นักท่องเที่ยวจะไม่สามารถลงจากรถหรือไปฆ่าไปทำลายสัตว์หรือธรรมชาติแถบนั้นได้ซึ่งเรียกกิจกรรมส่องสัตว์จากบนรถนี้ว่าเกมไดฟ์ภายในอุทยานอีโตชายังคงไว้ซึ่งวิถีชีวิตจริงๆของสัตว์ป่ามีทั้งสัตว์ที่เป็นผู้ล่าสัตว์ที่เป็นผู้ถูกล่าโดยเจ้าหน้าที่อุทยานจะคอยสำรวจว่าประชากรผู้ล่ากับผู้ถูกล่าสมดุลกันหรือไม่ซึ่งนอกจากบิ๊กไฟว์แล้วก็ยังมีสัตว์ป่าชนิดอื่นๆอีกมากมายให้นักท่องเที่ยวได้ชมเช่นช้างแอฟริกาแรดดำเสือดาวม้าลายยีราฟนกฟลามิงโกเป็นต้นนามิเบียดินแดนแห่งทะเลทรายยังมีสถานที่ที่สวยงามมหัศจรรย์อีกมากมายเช่นสปิตคอฟประติมากรรมหินจากฝีมือธรรมชาติอายุกว่า120ล้านปีแคนยอนเซทูเรียมแนวหุบเขาคล้ายกำแพงที่เกิดจากธรรมชาติและการกัดเซาะของน้ำและกระแสลมเมืองสวาคอฟมุนเมืองตากอากาศชายทะเลในบรรยากาศย้อนยุคสไตล์โคโลเนียลและเมืองหลวงวินฮุกที่ทันสมัยทั้งหมดนี้ทำให้นามิเบียเป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกครับ